เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิถึกหรือเปล่าเดี๋ยวยอเบิ่งสิถึกหรือเปล่า โอ้เสียบางไผ่นะเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องสิมาหรือเปล่าบ่ถือใหญ่บอลมันโอ้น้ำขุ่นแห้งเลยลุ้นกันพี่น้องลูกนี้ตึกไปเรื่อยๆพี่น้องมาลุ้นกันดีใหญ่บอลเพราะว่ามันบ่ถือเขาก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะใหญ่ไปตึกอยู่ข้างนั้นเดี๋ยวเขาสิตามไปเบิ่งอยู่ข้างนั้นนะมาลุ้นกันลุ้นปลาสะดุ้งพี่น้องเลยว่าสิถือหรือเปล่ามาเอาเนี้ยใส่ก่อนพี่น้องเลยเนี้ยใส่เขาเป็นใส่บัวมาใส่ปลาอยู่ข้างนี้นี่เนาะนี่เป็นปลาสะดุ้งเนาะที่ว่าตึกใหญ่ใส่น้ำไว้อย่ามันตายมาลุ้นกันโอ้ติดแล้วโอ้ติดอยู่เทิง